บ้านนี่มีคอร์ตมีสระว่ายน้ำใหญ่เลยนะพี่ครับผมเมื่อกี้พี่แต่นั่นคือพาผมเดินเข้าจากหน้าบ้านนะพี่ผ่านโรงจอดรถแล้วเราก็ผ่านเป็นช่องว่างแคบๆตรงนี้มาซึ่งพี่บอกว่าช่องว่างนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆของบ้านหลังนี้นะใช่ครับก็เป็นที่ว่างให้มีสายลมแห่งความรักผ่านตรงกลางครับผมเหมือนเพลงที่ว่างของพอสใช่ไหมพี่ใช่ครับจริงๆก็คิดถึงเพลงนั้นตอนออกแบบเหมือนกันนะคือต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นบ้าน2หลังอยู่ในหลังเดียวกันถูกต้องแล้วก็อย่างเมื่อกี้เราเข้าทางหน้าบ้านก็จริงแต่พอเรามาเห็นมุมนี้แล้วเนี่ยจริงๆมุมนี้มันเหมือนเป็นหน้าบ้านมากกว่านะพี่ครับจริงๆมันมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูก3คนลูกคนโตเนี่ยเป็นinterior designer ซึ่งจะรีโนเวทบ้านหลังเก่าซึ่งอยู่ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่หลังรั้วนี้เลยฮะใช่ครับตรงนี้เลยเราก็เลยมองว่าเราไม่ได้คิดว่านี่เราก็ออกแบบบ้าน2หลังอยู่เราอยากทำให้เกิดความสัมพันธ์ของครอบครัวซึ่งเขาใช้เวลาร่วมกันเยอะมากเราอยากให้แรงเชื่อมโยงตรงเนี้ยมันยังอยู่เราก็เลยออกแบบบ้าน2หลังให้เปิดตรงเนี้ยให้เกิดการมองเห็นทักทายต่อให้มันเดินข้ามลำกระโดงมาไม่ได้แต่มุมมองการมองเห็นการเป็นอยู่ของกันและกันมันสามารถส่งผ่านกันได้ชวนพี่แตนเดินมาดูฝั่งนี้ต่อเนื่องกันนะครับครับผมจริงๆแล้วตัวบ้านมันก็คือเหมือนเป็นตัว U นะพี่ครับคือหลังหนึ่งตัว L อีกหลังหนึ่งเป็นตัว I แล้วก็รวมกันเป็นตัว U ใช่แล้วก็จะมีคอร์ดอยู่ตรงกลางนะครับบ้านก็ล้อมคอร์ดไว้ครับตรงนี้มันจะร้อนตอนเช้าเนาะมันเป็นทิศตะวันออกแต่พอตอนช่วงบ่ายเนี่ยก้อนนี้จะบังให้ตรงนี้ร่มนะครับซึ่งเราก็สอบถามว่าโอนเนอร์เขาน่าจะใช้ตอนช่วงเย็นๆเยอะกว่าตอนเช้านะครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของ morning light เข้ามาเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้ประมาณเกือบ10 โมงก็จะมีนกพันธุ์ต่างๆมีเสียงนกต่างๆมันก็เป็นช่วงเวลาของเขาพอดีครับก็จะมีเช้ากับเย็นเนาะครับอีกอย่างหนึ่งที่แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ Greenderwell ทำมาตลอดก็คือการคำนึงถึงเรื่องของ orientation นะฮะทิศทางของแดดและลมเลยครับอย่างบ้านอันนี้เรื่องของช่องลมอะไรต่างๆนี่คือทางนี้เลยป่ะครับพี่ตอนนี้ช่องลมจะเป็นตรงที่พี่ตากล้องยืนอยู่นั่นเลยก็จะเป็นส่วนที่เราเว้นเอาไว้นะครับก็จะเป็นลมที่เข้ามาจากตรงลำกระโดงตรงนี้แล้วก็เป็นพื้นที่ว่างนะครับจริงๆลมเนี่ยมาได้2ทิศมาจากทางถนนก็ได้เราเลยเอาตัวอาคารขวางทางลมแล้วก็มีช่องลมคือช่องที่ว่างเมื่อกี้ก็คือเป็นช่องที่ลมพัดผ่านตลอดเวลานะครับแล้วตอนที่พี่มาดีไซน์นะครับมีการแบ่งบ้าน2หลังในเรื่องของขนาดหรือสมาชิกยังไงบ้างอันนี้เป็นโจทย์ที่ทางเจ้าของบ้านเป็นคนบรีฟมาให้แล้วก็มีลูกชาย2คนคนโตคนกลางแล้วก็ลูกสาวคนเล็กครับซึ่งคนโตเนี่ยเป็นเรียนเกี่ยวกับมัณฑนศิลป์ Interior Design เขาก็เลยจะ take over บ้านหลังเก่าแล้วรีโนเวทมันนะครับแล้วก็อยู่แล้วก็ลูกชายคนรองก็คืออยู่บ้านแยกต้องมีพื้นที่ส่วนตัวแต่ว่าลูกสาวคนเล็กยัง prefer ที่จะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เลยเป็นโจทย์ที่ว่าบ้านหลังใหญ่เนี่ยเป็นโจทย์ที่ทุกคนมาใช้เวลาทานข้าวเย็นร่วมกันใช้เวลาหลังทานข้าวเย็นร่วมกันเป็นรูทีนเราก็เลยออกแบบให้บ้านหลังใหญ่ที่เป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรองรับการทานข้าวของลูกๆทุกคนนั่งเล่นกันหลังทานข้าวเสร็จได้เหมือนเดิมครับทีนี้ก่อนจะเข้าไปในบ้านอยากถามถึงเรื่อง exterior นิดนึงครับพี่การดีไซน์พวกฟาซาดวัสดุต่างๆมีการคิดมายังไงบ้างจริงๆเราปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอย่างที่ผมเคยบอกเสมอๆคือเราไม่ได้อยากออกแบบวัตถุเรากำลังออกแบบสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอยู่เราออกแบบความสัมพันธ์การใช้งานความรู้สึกสบายใจของเจ้าของบ้านอย่างระแนงพวกนี้มันก็ไม่ใช่การตกแต่งมันก็มีฟังก์ชันของมันครับอย่างตัวระแนงตรงนี้เท่าที่มีการคุยกับพี่แตนก็คือมันสามารถเปิดได้ด้วยใช่ไหมเปิดได้อันนี้เป็นตัวมอเตอร์ยกขึ้นได้ครับพอยกแล้วก็จะเป็นเหมือนฟันปลายใช่คืออย่างอันนี้เป็นห้องนอนลูกสาวครับซึ่งก็เป็นลูกสาวคนเดียวในครอบครัวก็อยากให้เป็นอยู่ตรงกลางของบ้านเนาะเทควิวได้ดีได้ลมดีนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาที่เขาอยากจะเปิดเพื่อ enjoy สวนมองไปเห็นบ้านพี่ชายใช่เราก็เลยมองว่าอันนี้ทิศตะวันออกมันบังแดดเช้าแต่พอตอนบ่ายมันไม่มีอะไรให้บังแล้วมันเปิดได้นี่นะครับสมมติมีใครมาว่ายน้ำเขานั่งเล่นอยู่ในห้องตัวเองก็อาจจะลงมาแจมได้แต่ฝั่งที่อยู่ที่ตะวันตกอันนี้ผมติดฟิกซ์ไปเลยครับ
แล้วก็จริงๆฝั่งด้านหลังมันก็มีเพื่อนบ้านแหละแต่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่เป็นสกรีนบังให้ด้วยครับก็ตอนที่มาออกแบบเราก็ดูรอบๆแหละว่าฝั่งไหนที่น่าจะทำแล้วให้เกิดความร่มรื่นแล้วใช้งบประมาณไม่ได้เยอะเกินแล้วดูแลไม่เยอะเพราะว่าต้นไม้เพื่อนบ้านเนี่ยเราไม่ต้องดูแล แต่เราได้วิวมาฟรีๆได้การบังมาฟรีๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้มันเหมือนกับมุมเนี้ยมันเป็นแลนด์สเคปของเราไปจอยกับเพื่อนบ้านนะครับซึ่งต้นไม้ของบ้านเจ้าของจริงๆก็ต้นไม้ต้นใหญ่เยอะเขาก็จะมีลู่วิ่งรอบบ้านด้วยนี่ก็คือตั้งใจให้มีเป็นเหมือนลู่วิ่งรอบบ้านเลยความยาวโดยรวมมันประมาณเท่าไหร่ประมาณ200 เมตรครับรอบบ้านครับอันนี้ก็เป็น owner request มาตั้งแต่วันแรกๆเลยว่าอยากมีการออกกำลังกายวิ่งเล่นรอบๆบ้านได้โดยไม่ต้องออกไปข้างนอกครับโอเคฮะงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่แตนพาไปดูในบ้านได้เลยครับผมพี่แตนก็พาเข้ามาภายในบ้านนะครับครับผมเราอยู่กันในพื้นที่ส่วนของ dining ซึ่งตรงนี้ก็จะดีไซน์เป็น double volume ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามบ้านพี่แตนก็จะรู้ว่าพื้นที่ double volume พี่แตนจะไม่ได้ทำเป็นแบบ living เท่าไหร่ส่วนมากจะเป็น dining แบบนี้นะครับแล้วก็มุมนี้เองก็จะมองเห็นเชื่อมโยงสระว่ายน้ำเปิดมองโล่งๆเลยครับแต่อยากให้พี่แตนเล่าพื้นที่ชั้น 1เอาตั้งแต่บริเวณทางเข้ามาเลยครับก็ตรงทางเข้ามาเนี่ยเราก็จะเป็นเหมือนกับโถงต้อนรับก็จะเป็นลักษณะของที่นั่งใส่ถอดรองเท้าเก็บรองเท้า everyday shoes แล้วก็ห้องเก็บรองเท้าซึ่งอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวที่ดรอปของเวลามีจดหมายมาเก็บรีโมทอะไรตรงนี้นะตู้นะครับแล้วก็โต๊ะทานข้าวซึ่งก็เป็นมุมโปรดของคุณเจ้าของบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่คุณพ่อเนี่ยบอกเลยว่าอยากได้สระว่ายน้ำแล้วก็ทานข้าวเห็นวิวสระว่ายน้ำนะครับก็วางตรงนี้เลยซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดนั่งไปก็จะเห็นเต็มๆเลยนะใช่แล้วมันเป็นห้องที่เราทำไว้ขวางทางลมด้วยแหละเพราะว่าทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่อยากอยู่บ้านที่ติดแอร์อยากที่จะเปิดพัดลมซีลิ่งแฟนระบายอากาศในวันที่อากาศมันดีๆนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ทุกคนในบ้านมาทานข้าวพร้อมกันซึ่งเขาก็ทานข้าวด้วยกันตอนเย็นๆเรียกได้ว่าแทบจะทุกวันก็จะเป็นส่วนเรียกว่าเป็น Open Space ทีนี้ในการออกแบบเนี่ยเราจะมีห้องทั้งหมดเนี่ยอยู่4ห้องก็จะมีห้องนี้ที่เราเห็นเป็นตัวบานที่สามารถบังสายตาได้อันนี้เป็นห้องทำงานซึ่งคุณแม่บางทีอาจจะมีเปิดทำงานอาจจะประชุมซูมนะครับหรือต้องการความเงียบนะครับซึ่งเราก็ทำไว้สำหรับมีบริเวณที่นอนแนปได้ด้วยนะครับก็เห็นวิวสวนแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวแต่ในเวลาส่วนใหญ่ที่เราอาจจะไม่ได้ประชุมซูมหรือว่าไม่ได้ทำงานที่ใช้สมาธิมากก็เปิดให้คอนเนคกับส่วนอื่นๆในบ้านได้นะครับคาแรคเตอร์ของบ้านของเราเนี่ยมักจะทำให้มัน natural ventilation แต่ว่าสามารถแยกปิดแอร์เป็นโซนๆได้อย่างอันนี้ก็แยกปิดแอร์โซนหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น2บริเวณที่สามารถลิงก์ต่อกันถ้าไม่นับห้อง pantry ก็จะเป็น3ละนะครับพอนี้มันก็จะมีห้อง living room ซึ่งเราสามารถแยกติดแอร์ได้เหมือนกันแต่เปิด connect กับห้องฟิตเนสได้ด้วยซึ่งมันก็จะกลายเป็น5ห้อง connecting กันได้แล้วก็ separate 4ห้องเพื่อติดแอร์แบบ individual ในกรณีที่อยู่บ้านคนเดียวอยากจะใช้แค่ฟังก์ชันส่วนเดียวไม่ต้องเปิดแอร์โถงใหญ่นะครับก็อย่างเจ้าของบ้านอยู่บ้านหลังเนี้ยก็คือตอนเช้านั่งกินข้าวเช้านั่งกินกาแฟตรงนี้ตอนเที่ยงเปิดพัดลมอยู่ได้แต่พอตอนเย็นๆอยากที่จะแบบนั่งคุยกันชิลๆก็อาจจะย้ายไปอยู่ในห้องที่ติดแอร์แล้วกินไฟน้อยเนี่ยก็จะเป็นเนเจอร์ประมาณนี้มีการปรับการใช้งานตามเวลานะครับอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยจุดที่ผมรู้สึกสนใจก็คือพี่ก็สปิทเอาพื้นที่นั่งเล่นกับกินข้าวแยกจากกันชัดเจนใช่ซึ่งจริงอย่างบ้านก่อนหน้าที่ผมเคยเห็นก็จะมีลักษณะนี้เหมือนกันบางคนเองอาจจะรู้สึกว่าทำไม living dining มันต้องอยู่ต่อกันดิต้องอยู่ติดกันเลยนะแต่จริงมันก็แยกกันได้ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจการใช้งานจริงๆใช่ไหมพี่ว่าเราใช้แบบไหนครับคืออย่างบ้านเนี้ยเรารู้ชัดเจนจนถึงเวลาที่เขาใช้งานซึ่งเขาทานข้าวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มักจะทานข้าวที่โต๊ะนี้บ่อยกว่าลูกๆเนาะแต่ว่าลูกๆเนี่ยมานั่งกับคุณพ่อคุณแม่ตอนเย็นๆหลังทานข้าวเนี่ยแทบทุกวันทีนี้เราก็เลยพยายามทำให้ living room เนี่ยมันอยู่ใกล้บ้าน2บ้านมีฟังก์ชันของฟิตเนสที่อยู่ใน criteria ว่าอยากที่จะแบบออกกำลังกายไปด้วยมีคนในครอบครัวนั่งอยู่ข้างๆนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้ห้องนั้นมันติดแอร์ได้โดยที่ไม่ต้องมาคูลดาวน์ส่วนที่มันเป็น open space ตรงนี้
ซึ่งเราก็ต้องดูให้สำคัญกับทิศทางแดดทิศทางลมด้วยเพราะว่าถ้าเราทำบ้านหลังนี้เป็น connecting ต่อให้มันกั้นได้ก็จริงแต่ส่วนที่เป็น living room เนี่ยมันจะไม่ได้ลมละมันจะถูกดันไปในส่วนที่มันถูกอีกก้อนหนึ่งบังอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาจากฟังก์ชันที่เราตั้งและโอนได้ให้มาซึ่งในความเป็นจริงอ่ะผมมองว่าความรู้สึกของคนเป็นเรื่องสำคัญเขาจะเลือกที่จะอยู่ไม่อยู่ตรงไหนมันมีหลายอย่างซึ่งแต่ละคนมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันเนาะอย่างยกตัวอย่างเช่นห้องเนี้ยผมเคยสัมภาษณ์เจ้าของบ้านถามว่าถ้านั่งเล่นอยู่ในห้องที่มันเป็นดับเบิลสเปซรู้สึกยังไงเขารู้สึกว่ามันไม่โคซี่แต่ dining room อ่ะเราต้องการ ceiling fan เพื่อทำให้เกิด natural ventilation กับการระบายอากาศที่ดีเพราะว่าการระบายอากาศที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีลมเข้าเนาะมันต้องลมเข้าอย่างเพียงพอเพื่อให้เกิดภาวะน่าสบายในประเทศไทยมีชายคาที่ยาวเหมาะสมมีความรู้สึกที่มองออกไปแล้วรู้สึกว่าโอ้มันไม่ได้แห้งมันไม่ได้ร้อนเพราะฉะนั้นความโปร่งโล่งก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นทีนี้อันหนึ่งที่ผมพูดในหลายๆคลิปก็คือโต๊ะทานข้าวเนี่ยมันมีนัยยะในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเพราะว่าการทานข้าวร่วมกันไปกินข้าวกันไหมทำไมเราไม่ชวนว่าไปดูหนังกันคือกินข้าวมันเป็นรูทีนเนาะซึ่งมันเกิดขึ้นมากกว่า1ครั้งต่อวันเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการทานข้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนข้างบนข้างล่างซ้ายขวาสามารถเห็นคนทานเราก็ไม่อยากทานข้าวคนเดียวเราก็มาทานข้าวด้วยคือปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ฝืนซึ่งอันเนี้ยเราได้ข้อมูลจากโอนเนอร์เราได้จากประสบการณ์ในการออกแบบเราก็เลยพยายามที่จะชักจูงให้มันเกิดลักษณะแบบนี้แล้วพอมันได้ถูกเทสไปเรื่อยๆเป็น10 ปีเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่ามันเกิด practicality บางอย่างจริงๆแล้วก็ทำให้ครอบครัวได้สำหรับครอบครัวที่อยากจะเจอกันนะครับเพราะว่าถ้าเรามีออกแบบบ้านให้ครอบครัวที่ใช้เวลาด้วยกันแต่ออกแบบอีกลักษณะหนึ่งมันก็ได้เจอกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่เวลาสถานที่โอกาสมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่บ้านมันเชื้อเชิญให้โอเคครับเดี๋ยวให้พี่แตนพาไปดูอีกมุมนึงก็คือมุม pantry ครับจะเห็นว่ารูปแบบการวาง pantry ก็จะไม่ได้วางแบบแกรนเหมือนอย่างบางบ้านก็คือจะแบบเหมือนอยู่ปลายสุดของผนังอะไรอย่างนี้นะพี่ใช่อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบโดยรอบล้อมตัวไอแลนด์อยู่แต่จะเห็นว่ามีการเปิดมุมมองไปสู่วิวภายนอกคือจริงๆเนี่ยมันมีความต้องการของทางโอนเนอร์อยู่ด้วยนะครับว่าบ้านนี้ทำครัวเยอะก็เลยอยากให้มีความเชื่อมต่อระหว่าง pantry กับครัวไทยจริงๆแล้วเวลาที่วางเนี่ยคือโอนเนอร์อยากให้เหมือนกับเป็นครัวที่อยู่ในสวนไอ้ลำพังจะแยกออกไปต่างหากเป็นรอยในสวนมันก็คงไม่สะดวกเราก็เลยพยายามทำให้รอบๆเนี่ยมันเขียวมองได้กว้างๆครับแล้วเวลาที่นั่งยืนทำอาหารในตรงนี้มองไปคือมันเห็นตรงนั้นเป็นเฟรมเลยนะครับมันสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับส่วนอื่นได้ค่อนข้างเยอะในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ามันถูกอบล้อมไปด้วยธรรมชาติpantry ตรงเนี้ยมันก็มีข้อดีคือเวลาเราวางของเยอะๆซึ่ง pantry ส่วนใหญ่มักจะมีเวลาเรารับแขกหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันแค่ move มาหลบมุมนิดนึงแต่มุมที่แขกมองมาก็จะยังดูเรียบร้อยอยู่เนาะซึ่งก็จะเป็นอีกไอเดียนึงในการที่เรามองว่าไม่ได้เหมือนบ้านหลังอื่นนะครับให้ pantry มาหลบแต่ในขณะที่หลบเนี่ยมันเปิดมุมมองได้ดีขึ้นมันสามารถมีจุดที่ทำให้มันมีความแบบเป็น pantry จริงๆมีของกินเล่นต่างๆที่ไม่ได้ดูรกน่ะก็ยังสามารถทำให้เกิดแบบนั้นได้ครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามพี่ตาลคือเรื่องของบันไดจะเห็นว่ามันมีความกว้างมากทีเดียวเลยนะครับก็อันนี้เป็นความต้องการของทางเจ้าของบ้านนะคุณสมบูรณ์คุณพ่อบอกตั้งแต่วันแรกเลยอยากได้บันไดกว้างๆเดินแล้วไม่เบียดครับตอนเดินลงเนี่ยสง่าเลยนะครับบันไดมันกว้างเราเดินได้แบบมีบุคลิกภาพได้ดีนะฮะแล้วก็แลนดิ้งลงมาตรงจุดที่เป็นห้อง dining room แล้วก็ pantry ซึ่งเป็นจุดที่เราได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเฮ้ยวันนี้มีอะไรกินอะไรที่มันดีเนาะเราก็พยายามเก็บไว้นะครับเพราะหลายๆครั้งเราก็จะพบว่าสูตรเนี้ยจะเห็นในบ้านหลายๆบ้านเหมือน Greenwell แต่ก็แล้วแต่บางบ้านก็ไม่มีในส่วนของบันไดเองพี่ก็จะมีเล่นในตัวเป็นแบบผนังหินสูงๆไว้ด้วยใช่ครับแล้วก็มีช่องแสง2ฝั่งอันนั้นคุณเจ้าของบ้านผู้หญิงชอบนะครับแต่ว่าไอ้ตัวช่องแสง2ข้างเนี่ยมันเป็นจุดออกของลมด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยห้อง dining room เนี่ยลมเข้าเนี่ยมันจะไม่ออกมันจะมาออกทางนี้
พอมันออกทางนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่ากระแสลมเนี่ยมันเฉมาไม่เข้าตรงบริเวณนั่งตรงนั้นตรงๆก็เลยต้องมีทางลมออกบ้างเพียงแต่ว่าเราก็ใช้เท่าที่จำเป็นเพื่อไม่ให้มันดูเยอะไปครับก็จะเป็นลักษณะบานเกล็ดใช่ไหมพี่เป็นบานเกล็ดใช่ครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้พี่แตนพาไปดูชั้น2ต่อครับได้เลยครับผมครับนี่ก็เป็นหน้าต่างที่มองไปเห็นบ้านหลังแรกของเขาครับเพราะว่าไม่อยากให้บ้านหลังนั้นมันถูกตัดขาดซึ่งห้องนี้ก็คือเป็น family area ใช่ไหมพี่เรียกว่าเป็นที่เจอกันระหว่างคุณแม่คุณพ่อคุณลูกก็คือลูกสาวหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วต่างคนต่างเข้าห้องนอนอาบน้ำแต่งตัวแต่รู้สึกว่าอยากใช้เวลาดูทีวีอาจจะเป็นลูกสาวออกมานั่งดูคุณแม่จะมานั่งดูซีรีส์เรื่องเดียวกันซึ่งตอนนี้โตๆกันหมดแล้วไอ้การที่จะไปนั่งอยู่ในห้องเดียวกันบางทีมันก็อาจจะไม่สะดวกคุณพ่ออาจจะนอนในแบบเนี้ยนะครับก็เป็นที่ที่ได้เจอกันถ้าเกิดว่าใครสังเกตดูก็คือชั้น1เมื่อกี้ไม่มีทีวีเลยไม่ว่าห้องไหนนะพี่นี่คือเป็นจุดแรกที่มีทีวีอยู่ใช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 ่คือเขาเรียกว่าเขาดูทีวีกันไม่ได้ดูตลอดเวลาซึ่งอันนี้มันเป็นเนเจอร์ของเขามาตั้งแต่ไหนนะครับก็จะมีของลูกสาวจะมีในห้องนอนแต่อันเนี้ยก็จะในห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีทีวีก็คือถ้าจะดูก็อาจจะมาเป็นเรื่องเป็นอีเวนต์ไปแต่ก็เป็นโอกาสที่ได้ใช้เวลาด้วยกันนะครับเพราะว่าก็อยู่กัน3คนในบ้านนี้ครับแล้วก็อย่างตัวโถงทางเดินก็จะโดยรอบมาแบบนี้นะพี่แล้วก็อีกฝั่งนึงจะเป็นห้องพระนะครับเป็นห้องพระซึ่งอยากให้พระเป็นศูนย์กลางของบ้านนะครับก็เลยทำห้องพระให้มองเห็นจากทั้งข้างล่างข้างบนแล้วถ้าวันหนึ่งเราต้องการใช้เวลาที่เป็นส่วนตัวในห้องพระเพื่อมีสมาธิมีความสงบแล้วก็ปิดบานตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าพี่ก็เลือกใช้ตัวบานแบบนี้ที่เป็น sunroof shutter ในหลายๆจุดของบ้านรวมถึงบ้านก่อนหน้าที่เราเคยไปถ่ายใช่ใช่แต่บ้านนี้จะใช้เยอะกว่าสาเหตุหลักๆก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องปิดม่านเพราะปิดม่านเนี่ยในความเป็นจริงคนที่ใช้ม่านจะทราบดีว่ามันมีเรื่องฝุ่นมันมีคือมันไม่เหมาะกับบ้านที่เปิดระบายอากาศได้อะม่านไม่ควรจะใช้เยอะต่อให้เป็นม่านก็ควรจะเป็นม่านที่ไม่เก็บฝุ่นแต่ถ้ามันเป็นห้องที่เราต้องการ natural ventilation ในขณะเดียวกันต้องการ privacy อะทำไงถ้าปิดม่านก็บังลมโดนตีโป่งหมดใช่ไหมครับเราก็เลยเลือกมีเดียบางอย่างที่ทำให้เกิด natural ventilation ได้มี privacyเดี๋ยวตรงห้องนั่งเล่นข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของเวลามีคนมาส่ง Grab บางทีเขามาเปิดประตูบ้านมันก็เห็นเข้ามาหมดแต่พอมีบานพวกนี้เราเลือกที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องปิดม่านแสงธรรมชาติก็ยังเข้าได้ privacy ก็มีอากาศก็ยังไหลเวียนได้นะครับซึ่งก็ตอบโจทย์โอเคครับตรงนี้เองก็จะมีช่องเปิดที่เปิดให้ลมโฟลว์ถ่ายเทได้นะครับใช่ครับชั้น2ลมจะเข้าตรงนี้แล้วมันถูกบีบให้ออกจุดข้างล่างที่เดียวเพราะว่าตรงเนี้ยข้างบนเราไม่มีฟังก์ชันอะไรใช่ไหมครับแต่พอลมมันเข้าเยอะช่องออกมันน้อยมันก็จะมีการเร่งความเร็วลมในจุดที่มันควรจะไปทำให้เกิดภาวะน่าสบายซึ่งโดยปกติบ้านในกรุงเทพเนี่ยชั้น1ลมเข้ายากกว่าอยู่แล้วถ้าเราไม่มีระยะถอยมันก็จะมีรั้วคอยบังลมเนาะแต่บ้านนี้เราดูแล้วมันมีระยะถอยให้ลมเข้าชั้น1ได้แต่ถ้าให้ลมเข้าชั้น2ด้วยแล้วไปเร่งความเร็วลมที่ชั้น1อันนี้ก็จะเกิดภาวะที่น่าสบายมากกว่างั้นแสดงว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเข้าแคบออกกว้างเสมอไปใช่ไหมพี่เข้ากว้างแล้วมาออกแคบก็ได้แล้วแต่การใช้งานอะไรได้จริงๆก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือมันก็เป็นส่วนหนึ่งว่าทำไมดับเบิลสเปซถึงมาอยู่ในห้องกินข้าวเพราะเรารู้ว่าห้องนี้อยู่แบบไม่ติดแอร์ถูกไหมครับแต่ถ้าอยู่แบบติดแอร์แนวคิดก็จะเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนการออกแบบก็เปลี่ยนครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับผมซึ่งพอเข้ามาเนี่ยพื้นที่ส่วนแรกจะเป็น walk-in closet กับห้องน้ำที่เชื่อมต่อกันแล้วก็มุมนี้ก็มีความหรูหราแล้วก็เปิดโล่งแสงเข้ามาได้เยอะเลยนะพี่ทีนี้ในเชิงของ planning เนี่ยหลังเคาน์เตอร์แต่งหน้าเนี่ยนะจะเป็นเตียงนอนห้องนอนกับห้องนี้ connect กันได้2ทาง
ก็คือมันจะมาจากคีย์เวิร์ดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางทีตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนไม่อยากเดินไกลครับเพราะว่าบางคนเดินอ้อมมาผ่านตรงนี้มันไกลก็เดินผ่านทางนี้นะครับทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าเมื่อ3โซนเนี้ยโอนเนอร์เขาอยากจะให้มันสะดวกเราก็เลยอยากให้ความรู้สึกของการเข้ามาใน walk-in closet มันไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดเราก็เลยเหมือนกับว่าอาบน้ำเสร็จออกมาแต่งตัวความรู้สึกมันก็จะดูโล่งๆสว่างๆได้แสงธรรมชาติเข้ามาเพื่อจะได้เห็นสีจริงของเสื้อผ้าเวลาที่เราลองเวลาที่เราใส่แต่งหน้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่ใช่รวมถึงการแต่งหน้าด้วยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยทำให้มีช่องแสงขนาดใหญ่จากห้องน้ำซึ่งก็จะมีเรื่องของการระบายอากาศในห้องน้ำเนาะของห้องน้ำก็มีส่วนของห้องน้ำแต่เราเอาแสงตรงนี้เข้ามาในปริมาณที่ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปก็ได้ privacy นะครับคือมันก็จะเป็นฟิลเหมือนเวลาไปต่างจังหวัดเป็นแบบเซ็กซี่บาร์อะไรแบบนี้นะพี่ใช่ใช่แต่นี่จริงๆส่วนอาบน้ำอ่ะก็ยังไปซ่อนเรียบร้อยแล้วแหละใช่ใช่ใช่คือมันต้องประกอบกันหลายๆอย่างเนาะอย่างบางบ้านทำอาจจะแบบเรียกว่าโป๊ะมันไม่ล็อกประตูห้องมีเมดเปิดเข้ามาเราอยู่ในห้องน้ำแต่อย่างบ้านนี้มันเป็นดิจิตอลดอร์ล็อกหมดคือปิดปั๊บก็ล็อกเลยจนกว่าจะมีฟิงเกอร์สแกนของเจ้าของบ้านถึงจะเข้ามาได้แปลว่าเมื่อปิดประตูแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวคนนอกจะเข้าเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ถูกไหมครับแล้วก็ต่อให้มันโปร่งแบบเนี้ยแต่เราก็พยายามแยกกิจกรรมเนาะอันไหนที่มันแบบดูแล้วไม่อยากน่าดูเราก็ไปซ่อนไว้ซะอย่างนี้ถามเพิ่มเติมว่าถ้ามีคนอยากทำแบบเนี้ยมันต้องมีการกังวลเรื่องของความชื้นอะไรจากห้องน้ำที่มันจะส่งผลต่อเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรนี้ไหมพี่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ฮะห้องน้ำหลังๆมาเนี่ยสถาปนิกแทบทุกท่านแหละออกแบบให้เป็นโซนเปียกโซนแห้งหมดแล้วครับคือห้องน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีการล้างห้องน้ำแล้วมีความชื้นเยอะความชื้นมันเกิดขึ้นแค่จุดเดียวคือโซนอาบน้ำซึ่งจุดนั้นคือจุดที่มันมีการระบายอากาศที่ดีที่สุดคืออาบน้ำเสร็จเนี่ยไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงพื้นแห้งครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราคอนเซิร์นทุกๆหลังที่เราออกแบบเพราะห้องน้ำต้องมีไฮจีนที่ดีมีสุขภาวะที่ดีตอนนี้พี่แตงก็พาเข้ามาในห้องนอนของลูกสาวนะครับซึ่งตำแหน่งมันจะอยู่ตรงกลางบ้านเลยพี่ตรงกลางบ้านแล้วก็จะเห็นว่าการวางแปลนเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่เหมือนพี่ทำเป็นโถงแล้วก็แยกออกไปในแต่ส่วนทำไมถึงต้องมีการดีไซน์แบบนี้พี่คือชั้น2ตรงเนี้ยเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางของเรียกว่าทั้ง2บ้านมันอยู่ on top ของตัวห้อง living room นะครับซึ่งมันคือจุดที่จริงๆแล้วลมเนี่ยมันเข้าได้แล้วมันก็มีแดดด้วยเพราะว่ามันขวางตะวันอยู่เราก็เลยมองว่าเราอยากจะให้ห้องนี้เป็นห้องที่เลือกเวลาได้อย่างตอนนี้เราเป็นห้องที่วิวดีที่สุดดีจากทุกๆมุมด้วยเราเลยเอาห้องนอน walk-in closet ห้องน้ำเนี่ยทำให้เกิดการระบายอากาศได้ทุกห้องเนาะมีการเปิดหน้าเปิดหลังเพื่อให้เกิด natural ventilation กับเรื่องของทิศทางแดดที่มันเป็น indirect light นะครับเข้ามาได้อย่างพอเหมาะในตอนเช้าไอตัวระแนงที่มันเป็น movable เนี่ยมันจะถูกปิดอยู่แต่ในวันที่ owner ใช้งานจริงๆแล้วรู้สึกว่าอยากจะ take view คอร์ดมันสามารถกดปุ่มแล้วมันเปิดได้หมดแต่ทางที่ตะวันตกเนี่ยมันจะปิดไว้ตลอดเพราะว่ามันไม่ได้ปิดแค่แดดอย่างเดียวมันกันมุมมองจากเพื่อนบ้านด้วยทำให้การอยู่อาศัยในห้องเนี้ยอยู่แบบเปิดหน้าต่างได้ทั้ง3ห้องรวมถึงห้องน้ำด้วยครับที่แต่งก็จะซอยส่วนพักผ่อน walk in และห้องน้ำเนี่ยเรียงเป็นหน้ากระดานไปเลยนะแล้วก็มีทางเดินจริงๆอย่างการวางแผนแบบนี้คือทำให้เห็นว่าเมื่อเราต้องการจะนำลมเข้าเนี่ยคุณก็ควรจะปรับเปลี่ยนแปลนเพื่อให้มันไปต่อกับทิศทางลมเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องวางแผนแบบใช่ยังไงก็อยากเป็นจัตุรัสให้มันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันแล้วแต่ owner เพราะหลายๆครั้งเนี่ยมีคนบอกว่าทำไมห้องนอนต้องเปิดหน้าต่างผมบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ผมมันอยู่ที่ owner ถูกไหมคือเราไปเลือกแทน owner ไม่ได้ว่าเขาชอบยังไงมีคนบอกว่า PM 2.5 เยอะนะผมบอกว่ามันก็เหมือนที่ประเทศไทยฝนตกเยอะอะแล้ววันที่ฝนไม่ตกก็ไม่คิดจะออกไปข้างนอกหรอเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ถ้า owner มีความต้องการเรามีความสามารถที่จะทำได้เราก็ทำให้แล้วทำให้มันดีที่สุดในความต้องการนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวจากวันนี้ให้พี่แตนพาไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งของลูกชายนะครับได้เลยครับ
พี่แตนก็พามาที่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วนะครับครับผมเป็นบ้านของลูกชายนะครับครับพอเข้ามาแล้วสเปซน่าสนใจเลยอย่างที่พี่มีเกริ่นไปแล้วว่ามันจะเป็นการเล่นระดับสปิริตเลเวลนะพี่ใช่ครับวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นการชิฟมุมมองเพื่อให้ eye level มันไม่มาเจอกันก็จะทำให้ห้องนั่งเล่นเนี่ยมันถูกสระว่ายน้ำบังอยู่สักครึ่งหนึ่งนะครับมีเรื่องของการยักเยื้องของ Space ทำให้เกิดความรู้สึกที่มัน lively หน่อยมีปฏิสัมพันธ์กันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เกิดความสนุกของการเล่นระดับของ Space ต่างๆครับถ้าให้พี่แตนเล่าตั้งแต่ส่วนแรกตรงนี้ก็คือจะเป็น dining ก่อนเลยนะพี่ใช่ก็เข้ามาปุ๊บก็เจอโต๊ะทานข้าวนะครับแล้วก็มี pantry ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นมุมกาแฟเพราะว่าก็จะทำอาหารน้อยกว่าบ้านคุณพ่อคุณแม่มองไปก็จะเห็นความเรียบร้อยเนาะเพราะมุมต่างๆมันถูกซ่อนเหมือนคล้ายๆกับบ้านหลังนี้นะครับทีนี้เราก็จะเห็นบันไดที่มันมีการเล่นระดับนะครับทำให้ส่วน dining กับ living เนี่ยอยู่ในโซนเดียวกันแต่ว่ามันมีการเล่นระดับเนาะเพื่อผมรู้สึกว่าเวลามีเพื่อนมาบ้านมีกิจกรรมต่างๆมันรู้สึกว่ามันมี interaction ที่มันน่าสนใจนะครับมันรู้สึกว่ามันมี connectivity ในรูปแบบอื่นๆเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีสมาชิกในบ้านก็คือน้องชิโอกับน้องนินจานะครับซึ่งเราออกแบบในส่วนของห้องน้องสุนัขไว้กลางบ้านนะครับมันก็จะมีเป็นที่เป็นทางเวลาเขาเข้าไปอยู่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในกรงเล็กๆเขาได้เห็นว่าโอเคสมาชิกในบ้านอื่นๆอยู่ตรงไหนครับจริงๆก็เป็นช่องทักทายระหว่างน้องสุนัขกับคนในบ้านเนาะครับซึ่งก็ได้ทั้งห้องทำงานด้วยแล้วก็ห้องน้ำอย่างเมื่อกี้ที่พี่แตนบอกเรื่องห้องทำงานนี่คืออยู่มุมไหนนะพี่ก็ถูกซ่อนอยู่หลังตู้โชว์อันนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นประตูเหมือนประตูซ่อนมองไม่เห็นเนาะแล้วก็ความรู้สึกของ living room เนี่ยมันจะโดนกดลงมานิดนึงมันจะให้รู้สึกมันดูโคซี่เนาะแล้วเวลานั่งมองทีวีก็จะเห็นน้ำที่มาจากสระว่ายน้ำไหลลงมาเป็นน้ำตกนะครับแต่เราลองขยับมานั่งมุมนี้ดูนะพี่อันนี้คือมุมที่พี่แตนบอกว่าตั้งใจกดลงมาเพื่อที่ระดับสายตาเวลาที่นั่งเนี่ยมันมองไปแล้วก็ไม่ได้เห็นบ้านหลักโดยตรงใช่ก็เป็นการเปลี่ยนระดับสายตาเนาะแต่มุมมองที่มันนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเห็นน้ำตกจากสระว่ายน้ำครับครึ่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นธรรมชาติก็คือสวนตรงนี้ก็จะเห็นบ้านพี่ชายนะครับซึ่งก็เขาสนิทกัน2คนเราก็อยากให้ความรู้สึกที่ว่ามันมีความเชื่อมโยงอย่างที่ผมบอกมันเกิดขึ้นในทุกๆมิติครับทีนี้ถ้าให้พี่แตนพูดถึงด้านบนนิดนึงครับพอเราขึ้นไปถึงบริเวณในส่วนชั้นครึ่งเนี่ยพี่จะมีห้องอะไรบ้างครับขึ้นไปครึ่งชั้นเนี่ยจะเป็นห้องนอนแขกซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่ชายที่ยังรีโนเวทบ้านหลังนั้นไม่เสร็จเนี่ยก็พักอยู่กับน้องชายแล้วก็มีห้องข้างหน้าที่เป็นเรียกว่าเป็นห้องกิจกรรมนั่งเล่นเกมด้วยกันคู่กันแล้วก็เป็นสกรีนที่เอาไว้ยิงโปรเจคเตอร์เวลาดูหนังด้วยกันอะไรแบบนี้พอขึ้นไปอีกครึ่งชั้นก็จะเป็นห้องนอนของน้องชายซึ่งก็จะเป็นห้องนอนแบบฟูลเลยก็คือมีห้องน้ำห้อง encloset แล้วก็ห้องนอนเพราะอันนี้เป็นบ้านของเขาระยะยาวนะครับก็มีการเล่นสเต็ปเพื่อทำให้ความรู้สึกคือมันเกิดความเชื่อมโยงเนาะอีกทางหนึ่งก็คือหลังคาที่มันกดลงมาเนี่ยมันทำให้เกิดช่องลมด้านบนทำให้ลมมันเข้าบ้านของคุณแม่ที่ชั้น2ได้นะครับซึ่งก็ได้มาจากเรื่องของการลดระดับของตัวอาคารก็ได้ประโยชน์2อย่างนะครับทีนี้พอหลังจากได้ดูบ้านครบแล้วเนี่ยครับอยากถามพี่แตนถึงบ้านครอบครัวขยายซึ่งจริงๆผมเองก็เห็นพี่แตนก็มีออกแบบมาหลายหลังแล้วแล้วก็อย่างบ้านที่ผมไปถ่ายมาก็มีหลายหลังเหมือนกันที่เราเริ่มเห็นรูปแบบนี้มากขึ้นครับใช่ครับอยากถามว่าในมุมของพี่แตนอะไรคือคีย์สำคัญถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีบ้านแบบนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าควรจะอยู่เนี่ยในพื้นที่เดียวกันดูเหมือนเป็นหลังเดียวกันแบบนี้ไหมหรือว่าจริงๆแยกดีกว่าจะได้ไม่ต้องปนกันครับจริงๆมันก็อยู่ที่การเลือกของเจ้าของบ้านเนาะซึ่งอันเนี้ยผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละครอบครัวจริงๆแต่ถ้าครอบครัวที่เขาอยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียวมีลูกหลายคนแต่ก็ยังอยากที่จะให้ลูกของแต่ละบ้านมาเจอกันได้มีความเป็นปึกแผ่นเนาะก็จะไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวครับมีตั้งแต่ซื้อที่มาแล้วสร้างทีละหลังแล้วก็มี facility ร่วมกันก็มีบ้านที่อยู่ในที่เดียวกันวางอย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็มีหรือบ้านที่วางซ้อนกันขึ้นไป
ก็มีเพราะว่าบางที นะพี่ ที่มันจำกัดนะครับแต่ไอการที่ซ้อนกันขึ้นไปทีละชั้นเนี่ยมันก็มีวิธีที่ทำให้มันมีความ private มันมีความเจอกันได้อยู่นะครับซึ่งเรารู้สึกแฮปปี้กับการทำบ้านครอบครัวขยายเพราะว่ามันคือบริบทของสังคมไทยซึ่งที่อื่นอาจจะไม่ได้มีเยอะเท่าเราแต่ถามว่าจริงๆมันยากกว่าเพราะเราต้องรวบรวมข้อมูลเยอะกว่านะพี่และทำให้มันตอบโจทย์คนเยอะมากใช่ครับแล้วมีอะไรที่แบบเขาควรต้องคำนึงถึงไหมพี่ถ้าเกิดอยากจะทำบ้านลักษณะนี้หรืออะไรที่สิ่งที่ต้องแชร์กับสถานที่โดยตรงหรือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงต้องคอนเซิร์นต้องระวังไว้นะอะไรเงี้ยจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าสถาปนิกยุคใหม่ๆเนี่ยมีการเก็บข้อมูลจากเจ้าของบ้านเยอะอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องลงไปลึกกว่านั้นอีกนิดนึงคือทำให้เรารู้สึกว่าเราคุยกันได้โดยที่เรามีจุดประสงค์เดียวกันคือบ้านที่อยู่แล้วมีความสุขซึ่งความสุขเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ห้องเราจะต้องรู้กันว่าอะไรคือสิ่งที่ชอบและไม่ชอบลงไปในเบื้องค่อนข้างลึกนิดนึงคือมันต้องเปิดใจคุยกันได้นิดนึงครับซึ่งเราก็คงจะต้องใช้เวลาแหละเนาะเพราะอย่างบางครั้งการออกแบบบ้านเนี่ยสถาปนิกที่ออกแบบบ้านจะรู้ว่าเราไปรู้ในส่วนที่คนอื่นเขาไม่รู้บางทีคนในครอบครัวเขายังไม่รู้ขนาดสถาปนิกก็มีนะ มันไม่ได้เป็นแค่ห้องอะไรสิ่งไหนเท่านั้นผมอยากให้มันมีเรื่องของกิจกรรมมีเรื่องของบรรยากาศเป็นการคุยกันที่เราได้เห็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้แต่มันถูกถ่ายทอดออกมาด้วยสถาปัตยกรรมได้ซึ่งผมว่าอันนี้สำคัญเนาะเหมือนกับบทเพลงที่ดีเราร้องไห้ทุกครั้งเมื่อได้ฟังแต่ว่ามันไม่เคยมองเห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาถามว่าสถาปัตยกรรมมันคือการที่เป็นเครื่องดนตรีผู้อยู่อาศัยเป็นผู้เล่นแล้วเมื่อถูกเล่นออกมาอย่างสามัคคีกันมันก็กลายเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะซึ่งคนที่เล่นอยู่ได้ยินผ่านสถาปัตยกรรมซึ่งผมมองว่ามันสวยงามแล้วโชคดีมากที่ได้มีโอกาสทำ